มาอาจจะโดนครับพอมีตัวขึ้นจิบนะเดี๋ยวลองใช้บันเบดตีเรียกดูจิบในปลาสวยด้วยขึ้นไงมาจัดเป็นได้เรียบร้อยครับชะโดนะครับชะโดคลองแบบหนึ่งตลิ่งชันมากตีเรื่อยๆครับมันกัดจนได้นี่ครับฝากงานด้วยบัดเบดคิงฟ็อกกับปลาชะโดนะครับไซส์ประมาณ2 โลหน่อยๆนะสวยงามมากครับจับกัดแน่นอนมาจะถ่ายรูปกันหน่อยครับสุดยอดบัดเบดคิงฟ็อกดูแผลยังโหดอ่ะวัดทะลุทะลวงหมด